สวัสดีครับกลับมาพบกับเพจ Survey Engineering อีกครั้งนะครับวันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม Agisoft MetaShape Professional นะครับในการประมวลผลทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์เชิงพาณิชย์นะครับถ้าใครต้องการใช้เวอร์ชันเต็มต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะสอนติดตั้งแบบทดลองใช้งาน30 วันนะครับสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเช่นเดียวกันนะครับเริ่มตั้งแต่ดาวน์โหลดนะครับให้ค้นหานะครับในเบราว์เซอร์นะครับพิมพ์คำว่า Agisoft MetaShape นะครับให้คลิกเข้าไปในเว็บไซต์ของ Agisoft นะครับหรือว่าให้คลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับก็สามารถทำได้นะครับคราวนี้นะครับเราก็เลือกเป็นเวอร์ชัน Professional Edition นะครับก็ให้คลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับตรงที่เป็นระบบปฏิบัติการ Windows นะครับคราวนี้ก็รอให้ดาวน์โหลดเสร็จนะครับหลังจากดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้กดคลิกนะครับเพื่อทำการติดตั้งนะครับก็ติดตั้งนะครับให้กด next ครับแล้วก็ยอมรับเงื่อนไขแล้วก็ next นะครับแล้วก็ next ไปเรื่อยๆเลยนะครับถ้าต้องการให้โปรแกรมขึ้นบนหน้าจอเดสก์ท็อปก็ให้คลิกตรงนี้นะครับก็ next แล้วก็ install ครับผมแล้วก็รอพอติดตั้งเสร็จนะครับก็กด finish ครับผมทีนี้เรามาเปิดโปรแกรม Agisoft MetaShape ขึ้นมานะครับทีนี้โปรแกรมจะให้เรา active โปรแกรมนะครับด้วยการใส่ serial number นะครับแต่ว่าเราแค่ทดลองใช้นะครับแล้วก็เลือกเป็นทดลองใช้30 วันนะครับแล้วก็กด active ครับผมหลังจาก active เสร็จนะครับก็ซอฟต์แวร์ก็จะขึ้นแสดงตรงที่ข้างบนนะครับว่าให้เราใช้งานทั้งหมด30 วันนะครับหลังจากติดตั้งแล้วก็ active ใช้งาน30 วันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เริ่มต้นเลยนะครับหลังจากเปิดโปรแกรมขึ้นมาให้เราเข้ามาสังเกตการตั้งค่านิดนึงนะครับตรงที่แท็บเมนูที่ชื่อว่า Tool ตรงนี้ครับก็คลิกนะครับผมก็เลื่อนมาล่างสุดนะครับที่ Preference นะครับตรงนี้นะครับให้เรามาเช็คการตั้งค่าที่การ์ดจอนิดนึงนะครับตรง GPU นะครับว่าได้ติ๊กเลือกการ์ดจอในการช่วยประมวลผลหรือเปล่านะครับก็ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกไว้นะครับแล้วก็กดโอเคนะครับคราวนี้เริ่มการประมวลผลนะครับก็คือเราต้องมีภาพถ่ายทางอากาศที่บินโดรนมาเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ให้เรามาเลือกที่เมนู Workflow นะครับตรงนี้นะครับก็คลิกเลือกนะครับแล้วก็กด Add Folder นะครับตรงนี้โอเคนะครับแล้วก็ให้มาเลือกโฟลเดอร์ที่ว่าเราบินทำแผนที่นะครับของผมอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับก็กด Select Folder นะครับก็ตรงนี้ก็ให้เลือกSingle Camera นะครับแล้วก็โอเคนะครับข้อมูลจะขึ้นมาอยู่ทางด้านซ้ายฝั่งนี้นะครับก็ถ้าของใครยังไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับก็ให้มาเช็คที่ตรงนี้นะครับบางคนเป็นworkspace อยู่อย่างนี้ครับก็ไม่สามารถเห็นข้อมูลได้นะครับจะเห็นข้อมูลอย่างนี้นะครับก็ให้เลือกที่reference นะครับตรงนี้นะครับคราวนี้นะครับก็ถ้าหากว่าหน้าจอตรงกลางยังว่างเปล่าอยู่นะครับก็ให้คลิกเลือกที่เป็นกล้องตรงนี้นะครับพอคลิกปุ๊บจะแสดงตำแหน่งที่ว่าโดนถ่ายภาพมาทั้งหมดนะครับคราวนี้ก่อนประมวลผลนะครับระบบพิกัดของเรานะครับจะเป็นระบบพิกัดภูมิศาสตร์อยู่นะครับจะขึ้นเป็นพิกัดlongitude แล้วก็ latitude นะครับก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับ converge ระบบพิกัดให้เป็นกริดนะครับให้เป็นระยะทางปกติก่อนนะครับก็คือให้เลือกตรงที่converge ตรงนี้ครับก็ให้เลื่อนลงมานะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับที่มอตรงนี้นะครับโอเคระบบพิกัดนะครับใครอยู่โซนภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันตกนะครับเขาเรียกว่าอยู่ในระบบพิกัด WGS 84 UTM 47เหนือนะครับทีนี้วิธีการค้นหาคือให้เรามาที่ระบบพิกัดที่ชื่อว่า projected coordinate system นะครับ
ตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมานะครับหาตรงที่ว่า WGS84 นะครับตรงนี้นะครับ World Geodetic System 1984 ตรงนี้นะครับก็ให้ติ๊กตรงนี้เลื่อนลงมาอีกนะครับให้หาตรงที่ WGS84 UTM โซน 47 เหนือนะครับทีนี้ถ้าของใครอยู่ภาคอีสานนะครับตั้งแต่โคราชไปทางด้านขวานะครับก็ให้เลือกเป็น WGS 84 UTM โซน 48 เหนือตรงนี้นะครับอันนี้ผมเลือกตรงนี้นะครับก็โอเคหรือถ้าใครอยากค้นหาแบบรวดเร็วนะครับก็มีรหัสอยู่นะครับก็คือถ้าโซน 47 ก็เป็น 32647 นะครับถ้า 48 ก็คือ 32648 นะครับก็สามารถเลือกได้เลยครับโค้ดลัดของการหาระบบพิกัดนะครับโอเคนะครับผมก็เลือกเป็น WGS 84 UTM โซน 47 เหนือนะครับก็กดโอเคจะเห็นว่าค่าพิกัดนะครับจะเป็นกริดนะครับเป็น easting northing เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับตรงนี้เรียบร้อยเคลียร์นะครับก็สเต็ปถัดไปนะครับเริ่มต้นการประมวลผลกันเลยนะครับก็คือให้เข้ามาที่เดิมเลยครับ Workflow นะครับเหมือนเดิมแล้วก็กดตรงนี้นะครับ Align Photo นะครับเป็นการหาจุด Key Point นะครับแล้วก็หาจุดร่วม Tie Point ในการเชื่อมโยงกันในส่วนซ้อนของภาพนะครับก็กดนะครับคราวนี้นะครับ accuracy นะครับก็คือสามารถเลือกได้ตั้งแต่lowest low medium high หรือว่า highest นะครับก็ถ้าคอมพิวเตอร์ใครค่อนข้างสเปคแรงก็เลือก high ได้เลยนะครับก็ใครคอมพิวเตอร์ไม่ค่อยแรงมากก็กด low นะครับของผมทดสอบให้ดูก็กดเลือก medium นะครับก็สามารถคลิกโอเคแล้วก็รอการประมวลผลได้เลยนะครับตรงนี้หลังจากประมวลผล Align Photo เสร็จนะครับก็จะขึ้นข้อมูลประมาณนี้นะครับจะเป็นจุด Key Point นะครับแล้วก็จุดTie Point นะครับที่ซอฟต์แวร์หาจุดร่วมกันระหว่างภาพถ่ายที่ซ้อนกันนะครับคราวนี้ถ้าเราต้องการดูเต็มๆก็ให้เลือกปิดตรงนี้นะครับให้ปิดตรงเอากล้องออกนะครับตรงนี้ก็จะเห็นเป็นจุดนะครับ Point จุด Key Point แล้วก็ Tie Point นะครับที่เกิดขึ้นจากการถ่ายภาพซ้อนกันนะครับการประมวลผลนะครับขอบของรูปนะครับส่วนใหญ่ข้อมูลจะไม่ค่อยดีนะครับเนื่องจากตรงขอบภาพทั้งบนล่างซ้ายนะครับมันไม่มีส่วนซ้อนนะครับแล้วก็การซ้อนตรงที่ปลายของแนวบินนะครับจะไม่ค่อยดีดังนั้นแล้วตรงปลายนะครับจะมีค่า Error แล้วก็จะบิดเบี้ยวสูงมากนะครับผมแนะนำว่าให้ครอบข้อมูลนะครับให้มันกินเข้ามาข้างในนิดนึงนะครับก็ให้เลือกตรงที่ตรงนี้นะครับให้เราเลือกตรงที่Resizeนะครับตรงนี้นะครับก็ให้ปรับนะครับข้อมูลให้กินเข้ามาข้างในนิดนึงนะครับเพื่อให้ขอบของข้อมูลมันสวยงามนะครับหลังจากประมวลผล Align Photo เสร็จนะครับก็ให้ปรับแก้ค่ากล้องนิดนึงนะครับตรงที่ Optimize Camera ตรงนี้นะครับก็ให้กดโอเคได้เลยนะครับหลังจาก Optimize Camera เสร็จนะครับก็ให้เข้ามาที่ Workflow เหมือนเดิมเลยนะครับก็ให้เลือกตรงที่ Build Dense Cloud นะครับตรงนี้นะครับก็ให้เลือกคุณภาพนะครับตามสเปคของคอมเลยครับถ้า Low นะครับ Point จะมีความละเอียดน้อยนะครับแต่ถ้า Medium ก็คือ Point จะมีความละเอียดสูงนะครับแล้วถ้า High ก็คือความละเอียดเชิงพื้นที่ของ Point จะถี่มากๆเลยนะครับแต่ว่าแลกด้วยกับเวลาในการประมวลผลที่ค่อนข้างนานนะครับตรงนี้ผมก็คอมก็แรงประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าผมแนวสาธิตนะครับก็เอาแค่มีเดียมก็พอนะครับแล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับแล้วก็รอให้ประมวลผลเสร็จนะครับหลังจากประมวลผล Dense Cloud เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราก็สามารถกดแสดงได้นะครับตรงนี้นะครับ dense cloud นะครับก็ก็จะแสดงข้อมูล point cloud นะครับที่มีความละเอียดเชิงพื้นที่ค่อนข้างมากนะครับซึ่ง point cloud ตัวนี้ครับจะเอามาสร้างเป็นแบบจำลองความสูงเชิงเลขนะครับในการทำภาพ auto photo นะครับจริงๆเราสามารถนำข้อมูล dense cloud นะครับเอาไปใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นจุดพิกัดนะครับ3มิตินะครับมีค่า n ค่า e แล้วก็ค่า z เช่นเดียวกันนะครับก็สเต็ปถัดไปนะครับหลังจากประมวลผล dense cloud เรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้ามาที่เดิมเลยนะครับก็คือตรงที่ workflow เหมือนเดิมนะครับก็กด workflow นะครับแล้วก็ build dem นะครับแต่ว่าก่อนที่จะ build dem นะครับทางตัวซอฟต์แวร์นะครับจะบังคับให้เราเซฟข้อมูลก่อนนะครับแล้วก็ให้เราเซฟโปรเจกต์ตรงนี้นะครับก่อนนะครับเซฟแล้วก็ตั้งชื่อก็หลังจากเซฟเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เรามาเริ่มประมวลผลDigital Elevation Model นะครับหรือว่า DEM หรือเรียกว่า DEM นะครับก็เข้ามาที่ Workflow เหมือนเดิมครับแล้วก็ Build DEM ครับคราวนี้นะครับเราก็สร้างแบบจำลองความสูงเชิงเลขขึ้นมานะครับด้วยอ้างอิงจากการใช้ dense cloud นะครับก็กดโอเคครับผมแล้วก็รอให้มันประมวลผลจนเสร็จนะครับหลังจากประมวลผลแบบจำลองความสูงเชิงเลขนะครับหรือว่า DEM นะครับผมเสร็จก็สามารถเปิดดูได้เช่นเดียวกันนะครับก็ให้มาเลือกตรงที่ Auto ตรงนี้นะครับจะแสดงผลเป็นแบบจำลองความสูงเชิงเลขนะครับก็อ้างอิงจากจุด point cloud เมื่อกี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราเอาแบบจำลองความสูงเชิงเลขเนี่ยครับมาปรับแก้ข้อมูลภาพถ่ายของเราให้เป็นภาพ Auto Photo นะครับก็เดี๋ยวเรามาประมวลผลในส่วนของการทำภาพ Auto Photo นะครับก็เหมือนเดิมเลยครับสเต็ปถัดไปก็คือการเข้ามาที่ Workflow เหมือนเดิมนะครับก็เข้ามาที่ Build Auto Mosaic นะครับตรงนี้สร้างภาพ Auto Mosaic อ้างอิงจาก DEM นะครับก็ข้อมูลมี resolution นะครับของจุดภาพนะครับเท่ากับ3เซนนะครับก็อันนี้คือละเอียดสุดนะครับแค่3เซนระบบจะคำนวณให้อัตโนมัตินะครับหลังจากนั้นก็กดโอเคได้เลยนะครับแล้วก็รอให้ประมวลผลภาพ Auto Photo ให้เสร็จนะครับคราวนี้นะครับหลังจากประมวลผลเสร็จนะครับก็ให้เราเปิดดูนะครับภาพถ่าย Auto Photo ของเรานะครับโดยคลิกเลือกตรงที่ตรงนี้นะครับคลิกตรง Auto Mosaic นะครับก็กดเลือกนะครับก็แสดงเป็นข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศนะครับก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับเป็นภาพถ่ายที่ค่อนข้างจะมีความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับสามารถวัดระยะนะครับแล้วก็วัดขนาดของวัตถุในแผนที่ได้นะครับก็มีความถูกต้องอยู่ในระดับเซนติเมตรนะครับก็บางจุดก็เป็น 10% หรือว่าต่ำกว่า10เซนนะครับบวกลบอยู่ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับเอาไปใช้งานนะครับว่าเอาออกไปใช้งานยังไงนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับจะมี3อย่างนะครับที่เรานิยมเอาออกไปใช้งานก็คือจะมีอย่างแรกเลยก็คือข้อมูล point cloud นะครับอย่างที่2เลยก็คือ digital elevation model หรือว่า DEM นะครับอย่างที่3ก็คือภาพ auto photo ตรงนี้นะครับก็คือวิธีการก็คือให้เรา export ข้อมูลนะครับให้เรามาที่ไฟล์ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก export นะครับต่อไปนะครับเป็นการ export ข้อมูลที่เป็นภาพauto photo นะครับถ้าเราเอาไปเปิดในโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมด้าน GIS นะครับก็ให้ export เป็นข้อมูลเป็น TIFF image นะครับก็ตรงนี้นะครับ resolution นะครับก็ประมาณ31มิลนะครับหรือว่า 3.1 เซนนะครับตรงนี้ก็ background ของรูปนะครับถ้าหากว่ารูปเป็นสี่เหลี่ยมเอียงๆนะครับมันจะมีแบ็กกราวด์ด้านหลังอยู่นะครับก็ให้เลือกเป็นสีขาวนะครับก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรก็กดexport ตรงนี้ได้เลยนะครับทีนี้ก็ตั้งชื่อนะครับก็เป็นผมเลือกเป็นตั้งชื่อว่าauto นะครับก็เซฟได้เลยนะครับส
สุดท้ายนะครับแบบจำลองความสูงเชิงเลขนะครับก็ให้เข้ามา Export เหมือนเดิมเลยนะครับก็ Export นะครับแล้วก็เป็น Digital Illusion Model นะครับก็ให้เลือกเป็นraster tip image เหมือนกันนะครับก็ตรงนี้ resolution ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ12 เซนนะครับเนื่องจากเรา build point cloud หรือว่า dense cloud แบบ medium นะครับถ้าเรา build dense cloud แบบ high ก็จะทำให้ความละเอียดพอๆกับภาพถ่ายนะครับก็ตรงนี้ก็กด export ได้เลยครับแล้วก็ตั้งชื่อนะครับ DEM นะครับแล้วก็ save แล้วก็รอนะครับผมจนเสร็จเรียบร้อยนะครับคราวนี้เราเอาข้อมูลที่เรา export เมื่อกี้นะครับไปเปิดในซอฟต์แวร์ด้าน GIS นะครับซึ่งซอฟต์แวร์ที่ผมจะเปิดวันนี้ก็คือเป็นซอฟต์แวร์ฟรีนะครับชื่อว่า QGIS นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับเราเปิดโปรแกรม QGIS ขึ้นมาแล้วนะครับให้เลือกนะครับ New Project นะครับตรงนี้แล้วก็ให้ Import ข้อมูลนะครับเข้ามาด้วยการเลือกนะครับ Open Source Data นะครับข้อมูลภาพ Auto Photo นะครับหรือว่าข้อมูลเดมนะครับก็จะเป็น raster เหมือนกันนะครับก็ให้เลือกตรงนี้นะครับเป็นข้อมูล raster นะครับเอาภาพ Auto ก่อนนะครับแล้วก็กด add นะครับแล้วก็เอาใหม่นะครับเป็นเดมนะครับโอเคแล้วก็ add นะครับก็เรามาเปิดดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตรงนี้ภาพถ่ายนะครับ Auto Photo นะครับก็สามารถเอามาเปิดใช้งานในโปรแกรมด้าน GIS นะครับได้ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีข้อมูลแบบจำลองความสูงเชิงเลขนะครับตรงนี้ก็สามารถเอาไปวิเคราะห์ข้อมูลความสูงต่างๆของพื้นที่ที่เราทำงานได้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ